วัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ36ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะครับวันนี้ทางผมเชฟบุ๊ทก็จะมานำเสนออีกเมนูนะครับเป็นอาหารแนวสตรีทฟู้ดนะครับก็ได้แก่ห่อหมกทะเลย่างไข่ต้มยำมะตูมนะครับขั้นตอนและวิธีการทำมีอะไรบ้างเราตามไปดูกันเลยครับเรามาดูส่วนผสมหลักๆของตัวห่อหมกทะเลย่างกันนะครับส่วนประกอบหลักๆก็จะมีเป็นเนื้อปลากายขูด200 กรัมน้ำหัวกะทิ50 กรัมพริกแกงเผ็ด10 กรัมกระชายหอมแขกข่าผิวมะกรูดกระเทียมผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายกุ้งเผากลางปลาหมึกกล้วยปูอัดไข่ไก่นะครับเป็นส่วนผสมส่วนไข่เป็ดเราจะเอาไว้สำหรับเสิร์ฟคู่ไปกับตัวห่อหมกย่างนะครับสุดท้ายเป็นใบกะเพราครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่วิธีการทำกันได้เลยครับโอเคครับขั้นตอนแรกให้เรานำเครื่องเทศต่างๆนะครับมาตำหรือบดให้ละเอียดนะครับจะได้แก่ตัวกระชายหอมแขกข่าผิวมะกรูดกระเทียมครับแล้วก็ตำหรือบดให้ละเอียดนะครับโอเคนะครับเมื่อตัวสมุนไพรต่างๆเริ่มละเอียดได้ที่แล้วนะครับแล้วก็จะใส่ในส่วนของพริกแกงนะครับแล้วก็ตำหรือบดให้ละเอียดนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ Okay. ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของซีฟู้ดนะครับเราก็จะนำทุกอย่างนะครับกุ้งปลาหมึกปูอัดมาหั่นเป็นลูกเต่าเล็กๆนะครับที่เราต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับก็เพื่อจะให้เวลาเราย่างนั้นความสุกมันจะได้รวดเร็วขึ้นครับลักษณะนี้ครับเรียบร้อยครับส่วนผสมทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะมาตีในตัวของห่อหมกทะเลกันได้เลยนะครับใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะครับที่เราเตรียมไว้กะทิเครื่องแกงไข่ไก่เครื่องปรุงนะครับผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชานะครับน้ำปลาประมาณ1ช้อนชาน้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนชาโอเคครับถ้าเราใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็นวดได้เลยนะครับโอเคจะใช้มือหรือจะใช้ตัวเป็นตะกร้อก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนวดหรือตีให้ตัวเนื้อปลานะครับเหนียวข้นได้ที่นะครับโอเคครับตอนนี้เนื้อปลาเราเหนียวข้นได้ที่แล้วนะครับให้เรานำตัวซีฟู้ดที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับใส่ผสมลงไปได้เลยครับแล้วตีให้เข้ากันโอเคเรียบร้อยครับโอเคครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตัวซีฟู้ดทะเลนะครับที่เราตีจนเหนียวได้ที่แล้วนะครับมาเทตักใส่ลงใบตองแล้วก็ทำการห่อแล้วนำไปย่างนะครับเชฟก็จะใช้ในส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยประมาณ100 กรัมนะครับสำหรับ1ที่นะครับเรียบร้อยครับก่อนที่เราจะห่อใบตองนะครับให้นำใบกะเพรานะครับมาโปะหน้าไว้หรืออาจจะรองด้านล่างก็ได้นะครับเพื่อให้เพิ่มความหอมของตัวห่อหมกทะเลขณะนี้ครับจากนั้นเราก็ทำการห่อนะครับโอเคใช้ไม้จิ้มฟันนะครับกัดทั้ง2ด้านโอเคครับเรียบร้อยครับเรานำห่อหมกไปย่างกันเลยนะครับเรามาย่างตัวห่อหมกกันนะครับเชฟก็จะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับเป็นอุปกรณ์ในการย่างนะครับเมื่อเราตั้งไฟจนกระทะร้อนได้ที่แล้วครับให้นำตัวห่อหมกลงไปวางในกระทะได้เลยครับโอเคจากนั้นให้ใช้ฝาคัฟเวอร์นะครับครอบไว้นะครับใช้ไฟระดับกลางนะครับประมาณ5 นาทีโอเคครับในระหว่างที่เราย่างตัวห่อหมกแล้วรอให้ตัวห่อหมกมันสุกได้ที่นะครับเราก็ต้มในส่วนของไข่เป็ดไปพร้อมๆกันด้วยนะครับตั้งน้ำให้เดือดเวลาเดือดปุ๊บเราก็ให้หย่อนไข่ลงไปประมาณ 7-8 นาทีนะครับแล้วตักขึ้นน็อกน้ำเย็นนะครับแล้วก็ปอกมาใช้งานได้เลยครับโอเคครับผ่านไป5 นาทีแล้วนะครับให้เรามาเปิดตัวคัฟเวอร์ออกแล้วก็อีกด้านนะครับโอเคครับอาจจะได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็อบทิ้งไว้อีกประมาณ5 นาทีครับโอเคโอเค
เคครับตัวโฮมหมกของเราน่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับ ให้เรากดลงไปถ้ามันมีความแข็งขึ้นมาประมาณนี้น่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับโอเคครับหน้าตาของตัวโฮมหมกทะเลย่างก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราย่างตามเวลาแล้วมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปจัดแต่งลงจานกันนะครับครับเราก็มาจัดเสิร์ฟลงจานกันนะครับในส่วนของเชฟก็จะใช้เป็นตัวใบตองที่ย่างลงไปทำการแต่งจานด้วยนะครับเชฟจะเสิร์ฟคู่กับตัวข้าวไรเบอรี่นะครับพริกน้ำปลานะครับแล้วก็ไข่เป็ดที่เราต้มเตรียมไว้นะครับ จากนั้นเชฟจะตกแต่งด้วยส่วนของใบกะเพราใบยอดกะเพราอีกนิดหน่อยนะครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูนี้ห่อหมกทะเลย่างนะครับไข่ต้มยางมะตูมครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูง่ายๆวันนี้ครับเราพบกันใหม่นะครับกับรายการ36ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจนะครับศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีโดยส่วนตัวเชฟวุฒิก็สามารถติดตามได้ที่สราวุฒิบุญสุวรรณนะครับ Facebook แล้วก็เพจ MR Chef ครับสวัสดีครับ